ชาวโลกได้แบ่งปันความรู้หรือความบันเทิงกันมากมายเกี่ยวกับทฤษฎีและเรื่องราวในตำนานของดวงจันทร์มาตลอดทั้งประวัติศาสตร์และในวันนี้อับดุลไททูบได้คัดสรรและรวบรวมสิ่งที่น่าสนใจมาให้ชมกันใน6ตำนานและทฤษฎีที่ไม่ธรรมดาเกี่ยวกับดวงจันทร์ของมนุษย์โลกจะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ 1. กระต่ายบนดวงจันทร์เรื่องราวที่เล่าขานเกี่ยวกับกระต่ายที่อาศัยอยู่บนดวงจันทร์นั้นเป็นตำนานที่อยู่ในวัฒนธรรมต่างๆทั่วโลกมากมายโดยตำนานที่ใช้ร่วมกันนี้อาจสะท้อนถึงการตีความทั่วไปจากจันทรสมุทรหรือหลุมดำบนดวงจันทร์ที่ปรากฏบนพื้นผิวของดวงจันทร์ซึ่งเราอาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแล้วก็เกิดเป็นแพริโดเลียหรือการสร้างจินตภาพเป็นรูปกระต่ายขึ้นมาเช่นเดียวกับการมองเห็นภาพคนสัตว์สิ่งของจากก้อนเมฆนั่นเองในแต่ละตำนานก็ถูกนำมาเล่าตามความเชื่อหรือวัฒนธรรมต่างๆโดยมีตัวอย่างเช่นในตำนานของชาวพื้นเมืองทางตอนใต้ของทวีปแอฟริกาเล่าว่ารอยดำที่ปรากฏบนดวงจันทร์คือรอยข่วนของกระต่ายซึ่งทั้งคู่ได้ทะเลาะกันตามเรื่องเล่าที่ดำเนินมาก่อนหน้าส่วนในนิทานชาดกของพุทธศาสนาก็มีรายละเอียดที่แตกต่างกันเล็กน้อยไปตามวัฒนธรรมท้องถิ่นแต่เรื่องราวที่นิยมที่สุดก็ได้เล่าว่าพระอินทร์ได้วาดภาพกระต่ายจารึกไว้บนดวงจันทร์เพื่อระลึกถึงการเสียสละของกระต่ายที่ได้กระโดดเข้ากองไฟเพื่อสละตนเองเป็นอาหารหรือในปกรณำของจีนภาพที่ปรากฏบนดวงจันทร์นั่นคือกระต่ายขาวที่กำลังตำข้าวในครกอยู่ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นผู้วิเศษโดยมีหน้าที่ปรุงยาอายุวัฒนะและก็เป็นสัตว์เลี้ยงของฉางเทพธิดาแห่งดวงจันทร์ด้วยเป็นต้น 2. นาซีมีฐานลับอยู่บนดวงจันทร์หลังสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลงก็ได้มีข่าวลือที่แพร่กระจายว่านักบินอวกาศชาวเยอรมันได้เดินทางไปยังดวงจันทร์และสร้างสถานที่ลับสุดยอดขึ้นที่นั่นโดยบางคนถึงกับสันนิษฐานว่าอดอล์ฟ ฮิตเลอร์นั้นได้แกล้งตายในช่วงท้ายสงครามและทำการหลบหนีออกจากนอกโลกไปใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในที่หลบภัยบนดวงจันทร์นอกจากนี้ยังมีความเชื่อมโยงระหว่างการพบเห็นจานบินที่เริ่มเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและหนึ่งในเหตุการณ์ที่โด่งดังได้เกิดขึ้นใกล้กับเมืองรอสเวลล์ในรัฐนิวเม็กซิโกของอเมริกาในปี 1947 ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นโครงการพัฒนา UFO โดยนาซีอย่างไรก็ตามทฤษฎีเหล่านี้ต่อมาก็ได้กลายมาเป็นเรื่องราวพื้นฐานในการเขียนนิยายวิทยาศาสตร์เรื่อง Rocket Ships Galileo ซึ่งตีพิมพ์โดยโรเบิร์ต เอ ไฮไลน์ในปี 1947 นั่นเอง3. มนุษย์ยังไม่เคยไปดวงจันทร์แม้จะมีหลักฐานมากมายในทางตรงกันข้ามแต่บางคนเชื่อว่าการลงจอดบนดวงจันทร์ของโครงการอพอลโลนั้นถูกจัดฉากโดยองค์การนาซาที่ได้ใช้ภาพถ่ายที่ได้รับการปรับแต่งขึ้นมาเองไม่ว่าจะเป็นการจัดฉากเพื่อถ่ายทำหรืออุบายอื่นๆเพื่อหลอกลวงประชาชนผู้เสนอคำกล่าวอ้างว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องหลอกลวงนั้นได้โต้แย้งและให้เหตุผลว่าเทคโนโลยีในขณะนั้นยังไม่ก้าวหน้าพอสำหรับนักบินอวกาศที่จะไปถึงดวงจันทร์และสามารถกลับโลกมาได้อย่างปลอดภัยนอกจากนี้พวกเขายังชี้ให้เห็นถึงสิ่งสังเกตต่างๆที่ชัดเจนของกลอุบายที่ถูกถ่ายทำขึ้นในสตูดิโอพร้อมกับข้อเท็จจริงที่ว่าธงชาติอเมริกันที่นักบินอวกาศของอพอลโล 11 ได้ปักไว้บนพื้นผิวดวงจันทร์นั้นมันโบกสะบัดอยู่ในสูญญากาศอย่างไรก็ตามตั้งแต่การเหยียบดวงจันทร์ในปี 1969 จนถึงปี 1972 ก็มีภารกิจของโครงการอพอลโลรวมทั้งสิ้น 6 ครั้งที่นำมนุษย์ไปลงยังดวงจันทร์ได้สำเร็จแต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีบางคนเชื่อในทฤษฎีสมคบคิดที่บอกว่านี่เป็นเรื่องจัดฉากหลอกลวงอยู่ในปี 2009 องค์การนาซาได้ทำการปล่อยยานโคจรสำรวจดวงจันทร์หรือ LRO เข้าสู่วงโคจรรอบดวงจันทร์ซึ่งก็ได้ถ่ายภาพความคมชัดสูงที่เป็นหลักฐานของการไปเหยียบดวงจันทร์ในโครงการอพอลโลไว้เป็นจำนวนมากทั้งภาพรอยเท้าของนักบินอวกาศรอยล้อรถตระเวนสำรวจและอุปกรณ์ต่างๆที่ทิ้งไว้บนดวงจันทร์นอกจากนี้ยังมีหลักฐานทางธรณีวิทยาเช่นตัวอย่างหินและแร่ธาตุต่างๆที่นักบินอวกาศนำกลับมาจากดวงจันทร์ด้วยซึ่งพวกเขาได้ใช้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งยืนยันว่าการเดินทางไปลงดวงจันทร์ของมนุษย์นั้นเกิดขึ้นจริง 4. ดวงจันทร์ควบคุมอัตราการเกิดของประชากร
บางทีรอบประจำเดือนของผู้หญิงกับระยะทางรอบดวงจันทร์นั้นอาจจะใกล้เคียงกันเนื่องจากอารยธรรมยุคแรกหลายแห่งเชื่อว่าดวงจันทร์นั้นเป็นตัวกำหนดว่าผู้หญิงจะตั้งครรภ์เมื่อใดสิ่งนี้สามารถอธิบายได้ว่าทำไมเทพสตรีแห่งดวงจันทร์ตั้งแต่เทพธิดาฉางของจีนไปจนถึงเทพมาคิลล่าแห่งอินคาจึงมีบทบาทโดดเด่นมากในตำนานปรัมปราจากทั่วโลกในช่วงทศวรรษที่ 1950 แพทย์ชาวเช็กอย่างยูจีนโจนัสได้บังเอิญเจอข้อความทางโหราศาสตร์ของชาวอัสซีเรียนโบราณที่ระบุว่าผู้หญิงจะเจริญพันธุ์ได้ในบางช่วงของดวงจันทร์หลังจากนั้นเขาจึงใช้วิธีการวางแผนครอบครัวทั้งหมดบนสมมติฐานนี้โดยบอกกับผู้ป่วยว่าพวกเขาจะตกไข่ก็ต่อเมื่อดวงจันทร์อยู่ในตำแหน่งเดียวกับตอนที่พวกเขาเกิดนอกจากนี้ยังมีทฤษฎีอื่นที่ยังคงมีอยู่จนถึงปัจจุบันอย่างความเชื่อที่ว่าหากพระจันทร์เต็มดวงจะทำให้อัตราการเกิดเพิ่มขึ้นด้วยเหตุนี้จึงทำให้ห้องคลอดในช่วงพระจันทร์เต็มดวงจะเต็มไปด้วยมารดาที่กำลังจะให้กำเนิดลูกอย่างไรก็ตามการศึกษาวิจัยเมื่อเร็วๆนี้ก็ยังไม่พบหลักฐานทางสถิติที่เกี่ยวกับการให้กำเนิดทารกจากตำแหน่งของดวงจันทร์และผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ก็คิดว่าผลกระทบจากดวงจันทร์ต่อการให้กำเนิดเป็นสิ่งที่จินตนาการขึ้นมาเท่านั้น 5. มนุษย์ต่างดาวอาศัยอยู่บนดวงจันทร์ในช่วงทศวรรษที่ 1820 ฟรานฟอนกรุยทุยเซนนักดาราศาสตร์ชาวบาวาเรียอ้างว่าเขาได้มองเห็นเมืองทั้งเมืองบนดวงจันทร์ด้วยกล้องโทรทัศน์ของเขาซึ่งเขาได้ระบุว่านั่นคือลูนาเรียนที่อาศัยอยู่ที่นั่นซึ่งประกอบไปด้วยอาคารถนนและป้อมปราการที่ซับซ้อนด้วยเหตุนี้การยืนยันสิ่งนี้ของเขาได้ทำให้เพื่อนร่วมงานส่วนใหญ่ของเขาต่างก็เยาะเย้ยแต่ในที่สุดแล้วชื่อปล่องภูเขาไฟขนาดเล็กบนดวงจันทร์ก็ถูกตั้งตามชื่อของเขาในเวลาต่อมาในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเซอร์วิลเลียมเฮอร์เซลนักดาราศาสตร์และนักแต่งเพลงชาวอังกฤษที่มีชื่อเสียงยังเชื่ออยู่เสมอว่ามนุษย์ต่างดาวนั้นอาศัยอยู่บนดวงจันทร์และเขายังคงสังเกตการณ์ความคืบหน้าของโครงการก่อสร้างบนดวงจันทร์อยู่เป็นประจำจนกระทั่งในปี 1835 หนังสือพิมพ์นิวยอร์กซันได้ตีพิมพ์บทความหลอกลวงหลายชุดเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่เป็นไปได้บนดวงจันทร์ซึ่งได้ให้เครดิตการค้นพบที่น่าทึ่งนี้กับจอห์นเฮอร์เซลลูกชายของวิลเลียมเฮอร์เซลอย่างไม่ถูกต้องในขณะที่จอห์นก็เป็นนักดาราศาสตร์ที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว 6. พระจันทร์เต็มดวงทำให้คลั่งตั้งแต่สมัยโบราณความเชื่อเกี่ยวกับพระจันทร์เต็มดวงมักจะเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมแปลกๆหรืออาการคลุ้มคลั่งของมนุษย์และแน่นอนต้องเกี่ยวกับการกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าอย่างที่เราคุ้นเคยกันดีซึ่งแท้จริงแล้วคำว่าลูเนซี่และลูเนติกที่แปลว่าความบ้าหรือวิกลจริตนั้นก็มาจากชื่อของเทพธิดาแห่งดวงจันทร์ของโรมันอย่างลูน่าซึ่งว่ากันว่าเธอน่าจะนั่งบนราชรถสีเงินของเธอข้ามท้องฟ้าที่มืดมิดในทุกๆคืนและก็เป็นเวลานับพันปีแล้วที่แพทย์และผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตเชื่อในความเชื่อมโยงระหว่างความบ้าคลั่งกับดวงจันทร์ทางด้านฮิปโปเครติสผู้เชื่อว่าเป็นบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันเคยเขียนบันทึกตอนหนึ่งขึ้นในศตวรรษที่ 5 ก่อนคริสตกาลไว้ว่าผู้ที่ถูกหลอกหลอนด้วยความหวาดกลัวความตื่นตระหนกและความคลุ้มคลั่งในตอนกลางคืนนั้นคือผู้ที่ถูกเทพธิดาแห่งดวงจันทร์มาเยี่ยมเยือนทฤษฎีความเชื่อนี้ส่งผลในอังกฤษช่วงศตวรรษที่ 18 ซึ่งผู้ที่ถูกพิจารณาคดีในข้อหาฆาตกรรมจะสามารถทำให้โทษหนักเป็นเบาลงได้ถ้าหากอาชญากรรมนั้นเกิดขึ้นในช่วงที่พระจันทร์เต็มดวงซึ่งจะถือว่าเกิดจากความวิกลจริตในขณะเดียวกันผู้ป่วยจิตเวชที่โรงพยาบาลเบธเลเฮมในลอนดอนก็จะถูกใส่กุญแจมือและถูกเฆี่ยนตีเพื่อเป็นการป้องกันอาการคลุ้มคลั่งในช่วงคืนพระจันทร์เต็มดวงอีกด้วยแม้ทุกวันนี้จะมีการศึกษาที่ทำให้สมมติฐานนี้ดูไม่น่าเชื่อถือแต่ว่าบางวัฒนธรรมก็ยังมีความเชื่อที่ว่าถ้าหากพระจันทร์เต็มดวงจะทำให้มนุษย์นั้นไม่เหมือนเดิม